Thai is a language that loves degree words. They help us express size, weather, and physical feelings clearly and naturally. Before we continue, let's quickly review the three keywords. Ma, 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 ma. Ma used to increase intensity, similar to very or really in English. ที่สุด ที่ทะทะที่ที่สุดสะสะสุดสุดที่สุดที่สุดที่สุด used to show the highest level, similar to the most or adding s in English. Chord คะคะ chord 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 a very strong casual identifier, similar to extremely, super, or insanely. Used mostly in spoken Thai, especially with friends. Both ma and ที่สุด come after the word. Chord always comes before the word. In part 2, we will apply this pattern to size and degree, weather and environment, physical feelings. This is the language Thai people use when talking about real life every single day. ใหญ่ยะยะใหญ่ใหญ่ใหญ่มากใหญ่มากใหญ่ที่สุดใหญ่ที่สุดโคตรใหญ่โคตรใหญ่เล็กละละเล็กเล็กเล็กมากเล็กมากเล็กที่สุดเล็กที่สุดโคตรเล็กโคตรเล็กเยอะยะยะเยอะเยอะเยอะมากเยอะมากเยอะที่สุดเยอะที่สุดโคตรเยอะโคตรเยอะน้อยนะนะน้อยน้อยน้อยมากน้อยมากน้อยที่สุดน้อยที่สุดโคตรน้อยโคตรน้อยหนัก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 มากหนักมากหนักที่สุดหนักที่สุดโคตรหนักโคตรหนักเบาบะบะเบาเบาเบามากเบามากเบาที่สุดเบาที่สุดโคตรเบาโคตรเบาสูงสะสะสูงสูงสูงมากสูงมากสูงที่สุดสูงที่สุดโคตรสูงโคตรสูงต่ำตะตะต่ำต่ำต่ำมากต่ำมากต่ำที่สุดต่ำที่สุดโคตรต่ำโคตรต่ำ
ร้อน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 มากร้อนมากร้อนที่สุดร้อนที่สุดโคตรร้อนโคตรร้อนหนาวหนหนาวหนาวหนาวมากหนาวมากหนาวที่สุดหนาวที่สุดโคตรหนาวโคตรหนาวอบอ้าวอบอบอ้าวอ้าวอบอ้าวอบอ้าวอบอ้าวมากอบอ้าวมากอบอ้าวที่สุดอบอ้าวที่สุดโคตรอบอ้าวโคตรอบอ้าวแห้ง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 มากแห้งมากแห้งที่สุดแห้งที่สุดโคตรแห้งโคตรแห้งชื้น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 มากชื้นมากชื้นที่สุดชื้นที่สุดโคตรชื้นโคตรชื้นเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยมากเหนื่อยมากเหนื่อยที่สุดเหนื่อยที่สุดโคตรเหนื่อยโคตรเหนื่อยง่วงง่วงง่วงมากง่วงมากง่วงที่สุดง่วงที่สุดโคตรง่วงโคตรง่วงหิวหิวหิวมากหิวมากหิวที่สุดหิวที่สุดโคตรหิวโคตรหิวอิ่มอิ่มอิ่มมากอิ่มมากอิ่มที่สุดอิ่มที่สุดโคตรอิ่มโคตรอิ่มปวดปวดปวดมากปวดมากปวดที่สุดปวดที่สุดโคตรปวดโคตรปวดเมื่อยเมื่อยเมื่อยมากเมื่อยมากเมื่อยที่สุดเมื่อยที่สุดโคตรเมื่อยโคตรเมื่อย Now you see how the keywords work with everyday situations, from physical feeling to weather and daily experiences. These are words Thai people use all the time without even thinking about it. Don't worry about memorizing everything at once. Just pick a few words and try using them in real conversations. In part 3, we will cover food, difficulty, and some strong expressions that you will hear a lot in real time, especially in casual speech. See you in the next part. สวัสดีครับ